ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง DIY CIY ค่ะในคลิปนี้ JP จะชวนเพื่อนๆมาทำหินเทียมด้วยกันนะคะอุปกรณ์ในการทำหินเทียมวันนี้ JP จะใช้อุปกรณ์ที่เหลือใช้ภายในบ้านนะคะพระเอกของเราก็คือตัวขวดน้ำพลาสติกค่ะตัวนี้เราจะเอามาขึ้นรูปตัวหินเทียมของเรานะคะส่วนอุปกรณ์ต่อไปเราก็จะใช้ตัวตะข่ายนะคะในการที่จะเอามากรอบตัวขวดน้ำพลาสติกให้เป็นฟอร์มหินเทียมที่เราต้องการค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนที่ 1 เตรียมวัสดุ วัสดุที่ต้องใช้นอกจากขวดน้ำพลาสติก และตาข่ายลวด เราจำเป็นที่ต้องใช้กรรไกรตัดลวดครีมปากแบนสำหรับรัดลวดครีมตัดลวด เส้นลวด และถุงมือเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากลวดที่อาจจะแทงมือได้ ขั้นตอนที่ 2 ทำโครงหิน ให้เพื่อนๆตัดลวดตาข่ายตามฟอร์มที่ต้องการเพื่อนำมาขึ้นรูปค่ะ การยึดตัวตาข่ายเราจะใช้เส้นลวดที่เราเตรียมเอาไว้แล้วรัดเข้ากับตัวตาข่ายจนแน่นดีหลังจากนั้นนำขวดพลาสติกที่เหลือใส่ลงไปเป็นไส้แกนกลางให้เต็มแล้วรัดปิดด้วยลวดตาข่ายอีกครั้งเราได้ทำการทดสอบด้วยการนั่งก่อนการฉาบปูนหินเทียมจากขวดพลาสติกที่เราขึ้นรูปไว้สามารถรับน้ำหนักได้สบายๆไม่เกิดการยุบตัวสรุปว่าผ่านค่ะขั้นตอนที่ 3 ผสมปูนที่เราใช้เป็นปูนฉาบสำเร็จรูปเพียงแค่นำมาผสมน้ำก็สามารถใช้ได้เลยให้เพื่อนๆผสมน้ำให้พอเหนียวกำลังดีอย่าให้เหลวเกินไปเพราะตอนฉาบปูนขึ้นรูปจะทำให้ปูนไม่ยึดติดกับลวดตาข่ายขั้นตอนที่ 4 ฉาบปูนขึ้นรูปฉาบปูนโครงลวดให้ทั่วเราทำการปั้นปูนเป็นก้อนแล้วค่อยๆกดและแปะลงไปกับตัวโครงลวดให้เพื่อนๆทำจนเต็มพื้นที่ในรอบแรกฉาบให้พอติดลวดตาข่ายรอบต่อไปค่อยเพิ่มเพื่อทำลวดลายที่ชอบหลังจากที่เราทำไปสักพักใหญ่เราสังเกตเห็นว่าหินเทียมของเราเริ่มมีน้ำหนักตรงส่วนที่ได้ฉาบปูนไว้จึงทำให้ตอนนี้ฐานของหินเทียมลอยไปข้างหนึ่งเราคิดว่าเราคงต้องย้ายมันไปทำที่สวนหินเกรดในวันพรุ่งนี้แทนก่อนที่เราจะยกไม่ขึ้น เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เราได้ย้ายหินเทียมของเรามาที่ส่วนหินเกรดของเราเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะทำงานที่นี่เลยอะค่ะ เพ
เพราะว่าถ้าไม่ทำที่นี่ก็คงจะลำบากตอนที่หินเทียมของเราเสร็จ ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำต่อกันค่ะ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้หินก้อนแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็ต้องทำเพิ่มอีก2ก้อนนะคะ แล้วก็ทำน้ำพุเล็กๆที่เราตั้งใจไว้อีก1อัน ก็เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ นี่คือเลเยอร์ที่เราวางไว้ เราตั้งใจให้เหมือนมูดบอร์ดจากคลิปที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราไปทำต่อให้เสร็จกันดีกว่าค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นจากหินก้อนเล็กก่อน เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้พื้นผิวหยาบแบบหินภูเขา ใช้พลาสติกขยำแตะเบาๆก็ได้ค่ะ ผิวจะดูสมจริงมาก แบบนี้ เพื่อนๆ คะนี่คือหินก้อนแรกที่เราปั้นนะคะ ดูลักษณะมันกลมๆเหมือนท่อนไม้ยังไงไม่รู้อะค่ะ อันนี้คือหินก้อนที่2ที่เราปั้น เรารู้สึกว่ามันดูดีกว่ามีมิติกว่ามีเหลี่ยม คล้ายๆกับหินจริงเหมือนกันนะคะ และนั่นคือหินก้อนที่3ที่เราปั้น เราว่าก้อนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนนะ ถ้าลงสีแล้วก็คงเหมือนมากกว่านี้ค่ะ ก้อนนี้ก็ดูดีเลยอะค่อนข้างแฮปปี้มากเลยค่ะตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะวันนี้เราต้องมาทำหินก้อนนี้ใหม่ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปรับเชฟของมันใหม่นะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำในวันนี้ก็คือการทำน้ำพุของเรา น้ำพุเล็กๆของเรา ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นโครงพลาสติกอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้คงต้องทำให้เสร็จค่ะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ เ
ในส่วนของเราเสร็จไปแล้วกว่า 60% นะคะ แล้วก็เรามีตัวน้ำพุที่เราทำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวหินเทียม3ก้อนเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาลงสีหินเทียมของเรากันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ